แต่ว่าในข้างพุทธกาลนั้นการปฏิบัติของท่านเหล่านั้นไม่มากนักเดี๋ยวนี้มันมากเหลือเกินคือนักปราชญ์ทั้งหลายในยุคนี้สมัยนี้ท่านเอาอุบายของพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นมารวมเป็นอุบายเดียวกันเอาภูมิธรรมของพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์มารวมอยู่เล่มเดียวกันอยู่ในขบวนเดียวกันคือท่านไม่แยกเลยว่าอุบายธรรมะอย่างนี้เป็นพระอรหันต์อุบายอย่างนี้เป็นพระอนาคาสกิทาคาท่านไม่อุบายในหนังสือไม่มีอุบายแยกไว้อย่างนั้นท่านรวมเป็นเล่มเป็นแห่งเดียวกันเมื่อเราไปอ่านแล้วเขาเลยเข้าใจว่าแนวทางปฏิบัติของพระอรหันต์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนั้นไม่ใช่มันเป็นรวมๆเล่มแท้จริงหลักในข้างพุทธการผู้เป็นพระอริยเจ้านั้นไม่มากนักบางท่านในฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าคาถาเดียวหรือบทเดียวหรือว่าข้อเดียวเท่านั้นไปปฏิบัติเป็นพระอริยเจ้าได้แล้วนี่อุบายต่างๆมารวมเป็นเล่มเดียวกันเอาทุกอย่างให้เราในยุคนี้เอาทุกอย่างนี่ว่าสับสนปนเปกันถ้าเป็นคนป่วยก็กินทุกชนิดเพราะผ่านสายตาคือยาต่างๆก็แล้วกันเป็นลักษณะอย่างนั้นเป็นลักษณะคนป่วยไม่รู้จักตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรเวลาเข้าไปโรงยาร้านยาต่างๆกินทุกอย่างซื้อทุกอย่างในร้านเขามียาในร้านเขามีกี่ชนิดเอาทุกอย่างกินทุกชนิดถ้าอย่างนี้โอกาสคนป่วยจะหายไหมโอกาสโรคเราจะหายไหมก็หายได้ยากเพราะกินยาไม่ถูกตำแหน่งกินยาไม่ถูกกับโรคที่เราเป็นมันก็ยากน้ำซ้ำยังแพ้ยาซ้ำไปนี่คือว่าคนป่วยไปซื้อยาไม่เป็นแต่ถ้าคนป่วยเข้าใจในยาจุดนั้นอยู่ว่าเราเป็นโรคอะไรถ้าเราเป็นโรคหวัดเราก็สามารถเราซื้อยาแก้หวัดมากินให้หายขาดได้ง่ายๆโดยไม่ต้องไปกินยาให้มากมายนี่คือว่าสาเหตุการซื้อยาต้องอยู่จุดนั้นไม่ใช่ว่าเราเป็นโรคมาก็จะไปซื้อยากินทุกชนิดทั้งหมดไม่ใช่นี่เหมือนกันหลักการภาวนาปฏิบัตินั้นไม่ใช่ว่าเราจะเอาธรรมะทั้งหมดมาปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้นธรรมะหมวดไหนไม่จำเป็นกับตัวเองเอาไว้ก่อนธรรมะหมวดนั้นอย่ามาพูดอย่ามาคิดมันไม่จำเป็นมันจำเป็นเฉพาะธรรมะที่ตรงกับนิสัยใจคอของเราเท่านั้นหรือเราซื้อยาอยู่ในร้านต่างๆมาไว้ที่บ้านของเราน่ะยามีทุกยี่ห้อยาแก้โรคทุกชนิดอยู่ที่บ้านของเราเวลาเราจะหยิบยามากินเราต้องดูเราก่อนว่าเราเป็นโรคอะไรก่อนถ้าเราเป็นโรคแค่หวัดอย่างเดียวเนี่ยยาถ่ายยังพูดคนละเรื่องกันกินทำไมเรายาถ่ายเราเป็นหวัดนี่ก็กินยาแก้หวัดไปเสียมันก็หายหวัดได้นี่แต่ถ้าเราปวดท้องขึ้นมาเราปวดท้องนี่เราปวดท้องเรากินยาแก้ปวดท้องซะยากินยาแก้ไข้หวัดนี่เป็นอย่างนั้นอีกคือกินเฉพาะยากินเฉพาะกับโรคที่เราเป็นเท่านั้นเองถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่เสียเวลาในการกินยามันหายได้เร็วขึ้นดีขึ้นถ้าคนป่วยว่าเป็นโรคไม่โรคตัวเองเป็นโรคอะไรไม่รู้เรื่องกินยาสารพัดสารเพไปนะเอาอะไรท่านเนี่ยมันจะตายไม่รู้ตัวนั่นแหละอันนี้เช่นในการภาวนาปฏิบัตินั้นเป็นอุบายแก้ปัญหาของตัวเองครูบาอาจารย์ที่ให้อุบายธรรมะทั้งหมดนี้เป็นอุบายรวมๆมาไว้เหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งแต่อาหารมีทุกชนิดวางเรียงรายเอาไว้เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยก็มาผลไม้มีหลายชนิดมีทุกชนิดในร้านนั้นในแผงนั้นอาหารก็มีทุกชนิดในแผงนั้นไอ้คนที่เข้าไปในร้านนั้นจะกินอาหารอย่างไรเปิดหม้อดูก็แล้วกันว่าจะเอาอาหารอะไรให้เปิดหม้อดูเองเมื่อเปิดหม้อดูแล้วเราจะเอาอาหารอะไรได้ตักหม้อนั้นไม่จำเป็นจะตักเอาทั้งหมดทุกร้อยหม้อนั่นคือเราตักเอาเฉพาะที่ว่าอาหารถูกปากถูกท้องเราเท่านั้นเองสมมติว่าคนอีสานไปกรุงเทพเนี่ยไปเปิดหม้อดูอันนี้ข้าวเจ้าเนี่ยข้าวหุง
โอ้นี่ผัดเป็ดผัดไก่เนี่ยมันถูกเราไหมไม่ถูกปิดเอาไว้จะไปกินนั่นแล้วเปิดหม้อไหมหม้อไหนมันถูกธาตุขันธ์เราเปิดไปมีเกี่ยวปลาล่าเว้ยตำบักฮุงเว้ยข้าวเหนียวเว้ยเอาเถอะอันนี้เอาเถอะไม่ผิดหวังกันแล้วกันนั่นเป็นอย่างนั้นคือเลือกอาหารในลูกให้มันเป็นมันถูกธาตุเราไม่ใช่ว่าจะตัวเองอาหารข้าวย่าวข้าวหงไม่เคยกินแล้วก็ผัดไม่เคยกินจากมากินจากวัดทำไมกินก็ไม่ได้นี่เสียประโยชน์เสียเวลาเปล่าๆเสียของมารูดใช่เหตุนี่ธรรมะปฏิบัติเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าธรรมวิจยะให้รู้จักเลือกธรรมะให้เป็นถึงจะฟังธรรมะมามากแล้วก็ตามอุบายธรรมะที่จะนำมาปฏิบัตินั้นต้องเลือกเอาเฉพาะตัวเองธรรมะหมวดไหนที่มันจำเป็นกับตัวเองที่จะพอจะแก้ปัญหาตัวเองได้เอาธรรมะหมวดนั้นมาปฏิบัติหมวดอื่นเก็บไว้ก่อนใส่ตู้ไว้ก่อนยังปัญหาลักษณะอย่างนี้เราธรรมะหมวดนั้นยังไม่จะเป็นกับเราเอาไว้นั้นคือเดี๋ยวนี้เราในฐานะเป็นปุถุชนผู้ปฏิบัติธรรมะหมวดไหนที่จะปฏิบัติเพื่อจะทำให้ปุถุชนขึ้นไปเป็นพระอริยชนได้เราต้องเลือกถ้าธรรมะมันหมดสูงเกินไปมันก็ไม่ได้อีกมันเหลือกำลังตัวเองเหมือนกันกับเด็กนักเรียนเนี่ยนักเรียนลักษณะอย่างนี้สมควรไหมจะเอาหนังสือปริญญาด็อกเตอร์ไม่มันอ่านมันสมควรหรืออย่างนั้นมันเกินกำลังเด็กจะเรียนได้ศึกษาได้นักเรียนวัยอนุบาลจะเรียนหนังสืออะไรก็ต้องเอาหนังสือหมวดนั้นไม่เขาศึกษามาในเรียนดิแต่ไหนจะไปเอาหนังสือพวกด็อกเตอร์ไม่เขาอ่านล่ะไม่เข้าเรื่องเสียเวลาเปล่าๆนั่นกำลังยังไม่พอจะไปอ่านหนังสือสูงทำไมมันจะค่อยไต่เต้ากันไปทีเล็กทีละน้อยที่อันนี้เช่นไหนเราเป็นปุถุชนผู้ปฏิบัตินี่เราจะปฏิบัติในขั้นปุถุชนขึ้นไปสู่อริยชนเนี่ยจะทำยังไงทำตัวยังไงจะฝึกตัวยังไงแก้ปัญหาอะไรบ้างปัญหาอะไรที่เรามีอยู่ในตัวในปุถุชนของเราจะเป็นตัวขัดขวางที่จะไปสู่อริยชนได้ตัวนี้มันขัดขวางเราต้องรู้จักเส้นทางที่ต้องเดินที่จะต้องไปนั่นคือว่าหลักภาวนาปฏิบัติมันตัวเป็นอุบายแก้ปัญหา